ไฟล์แรกเนี่ยสาขาน้ำมวยมากไฟล์แรกเนี่ยเราจะดูว่าไอ้คนเนี่ยมันโชว์มวยมันสู้ไม่สู้จิตใจคือสำคัญที่หนึ่งใจที่พร้อมใจที่กล้าใจที่สู้มันถึงจะไปต่อได้ผมเชื่อว่ามวยจะทำให้ชีวิตผมและครอบครัวจะดีขึ้นรู้สึกฮึกเหิมมันมีพลังในการที่จะต้องชนะให้ได้เอาชนะกลับบ้านให้ได้อะไรเงี้ยสวัสดีครับผมชื่อบุญสิทธิ์เมฆสว่างบำรุงครับที่วงการมวยเรียกว่าอาจารย์บูลหรือว่าครูบูลครับเป็นเจ้าของค่ายมวยบูรณามวยไทยตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่คือจำได้ว่าสมัยนั้นก่อนดูมวยไทยช่อง7ความรู้สึกก็ตอนแรกยังไม่ได้ตื่นเต้นเลยแต่ดูมาเขาเชียร์กันด้วยแล้วมันเกิดความคึกขนองมันเกิดความสนุกและหลังจากนั้นมันก็ติดอยู่ในสมองแล้วติดอยู่ในใจแล้วก็กลับไปแล้วก็เริ่มสนใจแล้วก็หาเพื่อนหาอะไรไปเล่ไปต่อยไปตีกันอะไรประมาณนี้พี่ต่อยไฟล์แรกนี้พี่ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นดิ พี่คิดว่าไฟล์นี้ผมจะทำได้ไหม ไฟล์แรกเนี่ยสาขาน้ำมวยมากแต่ว่าไฟล์แรกเนี่ยเราจะดูว่าไอ้คนเนี่ยมันโชว์มวยมันสู้ไม่สู้วันนั้นเป็นไฟล์แรกตื่นเต้นมากครับไม่มีอาวุธอะไรครับสมัยนั้นก็ไม่เป็นมวยอะครับแบบถ้าเป็นเมื่อก่อนก็เรียกว่ายน้ำก็ใส่ว่ายน้ำอย่างเดียวก็ไปอย่างเดียวเลย แค่นั้นเลยไม่มีอาวุธอื่นเลยครับอาวุธแรกที่ผมใช้ในการชกครั้งแรกส่วนมากตอนนั้นจะเป็นเตะมากกว่าครับฝึกซ้อมตอนแรกเขาก็สอนให้เราเตะอย่างเดียวครับแล้วก็จำมาครับแล้วก็ไปใช้บนเวทีแล้วก็คือกล้ามเนื้อมันจำเลยไงพี่ผมก็เวลาไปชกจริงมันก็ต้องแบบใช้ตามนั้นที่เขาสอนมาครับไฟล์แรกเนี่ยสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไฟล์แรกชนะได้เรามีประสบการณ์ที่ดีมันก็จะทำให้กำลังใจเราดีไปด้วยเพราะไฟล์ต่อๆไปเราก็จะทำได้ดีแต่ถ้าไฟล์แรกเราแบบยังตั้งใจไม่พอยังสู้ไม่ชนะมันก็อาจจะทำให้ไฟล์ต่อๆไปของเราเนี่ยมันกดดันขึ้นมันอาจจะท้อได้ครับไฟล์แรกคือไฟล์ที่จดจำของนักมวยมากที่สุดถือว่าเป็นจุดที่ตื่นเต้นที่สุดและก็เป็นไฟล์ที่จะนำไปสู่การพัฒนาต่อไฟล์แรกคือการที่เราสะสมทักษะแล้วก็ฝึกซ้อมอย่างเต็มที่แต่จุดสุดท้ายก็คือจิตใจของตัวนักมวยเองนะครับเป็นสำคัญเลยว่าพร้อมขนาดไหนณตอนนั้นจิตใจคือสำคัญที่หนึ่งนะครับผมคิดว่าจิตใจก็คือคุณต้องมีจิตใจที่พร้อมใจที่กล้าใจที่สู้มันถึงจะไปต่อได้ครับไฟล์แรกใช่ไหมครับนักมวยทุกคนตอนซ้อมก็อีกอย่างนะแต่ขึ้นไปก็อีกอย่างคือเราขึ้นไปยืนบนเวทีทุกคนมองแล้วว่าคือมันปลดล็อกปลดล็อกความรู้สึกปลดล็อกความอายปลดล็อกความกดดันปลดล็อกทุกอย่างไฟล์แรกเหมือนเด็กบ้านนอกทั่วไปสมัยก่อนก็ซ้อมกันเองตามลานดินมีกระสอบใบเดียวแล้วเราก็เตะกระสอบนู่นนี่ยังไม่ได้เตะเป้าเพราะสมัยนั้นมันยังไม่มีเป้าก็เตะกระสอบแล้วก็ลงรวมกับเพื่อนๆครั้งแรกเนี่ยเรางูปลาไม่มีใครสอนเราก็เตะกระสอบเล่นเชิงกับเพื่อนจนเริ่มเข้ามาอยู่พัทยาเราก็ซ้อมตามสเต็ปของค่ายแต่ละค่ายก็คือเริ่มแรกก็จะโดดเชือกหรือไปวิ่ง
วิ่งเสร็จกลับมาซ้อมลมเสร็จก็เตะเป้าเสร็จเตะกระสอบ นักมวยแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนพรสวรรค์ไม่เท่ากันบางคนชอบต่อย บางคนชอบเตะ บางคนชอบเข่าก็คือซ้อมก่อน ซ้อมตามทางค่ายทางเทรนเนอร์เขาสอนส่วนเรื่องชกเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ แล้วพี่ตีชกไฟล์แรกนี่พี่ตีทำยังไงอะ ก็ตื่นเต้นนะ แต่ไปมาก็ชนะน็อกนะ เตรียมตัวก็ที่บ้านเนาะที่บ้านมันก็มีค่ายเล็กๆมันก็ไม่มีเวทีหรอกครับมันก็มีแค่กระสอบใบหนึ่งเป้าเตะกระสอบเตะเป้าแค่นั้นมันก็ไม่ได้แบบเตรียมตัวอะไรเยอะแยะเพราะว่าไฟล์แรกทุกคนไม่ได้คาดหวังอะไรกับเราอยู่แล้วเขาคาดหวังให้เราแบบว่าผ่านความกดดันผ่านประสบการณ์เขาไม่ได้คาดหวังอะไรกับเราอยู่แล้วไฟล์แรกแค่ว่าอยากให้เราแบบสัมผัสบนประสบการณ์บนเวทีให้เราจำแล้วก็กลับลงมาแล้วก็ไฟล์ต่อไปเราก็จะเบาขึ้นอันดับแรกก็คือสู้กับตัวเองน่าจะหนักกว่าเพราะว่าเราต้องซ้อมแล้วก็เราต้องขึ้นไปต่อยกับข้อที่2ก็สู้กับคู่แข่งก็คือเขาก็ซ้อมมาเหมือนกันแต่ทีนี้ว่าความเก่งความไม่เก่งมันไม่เท่ากันดูที่ว่าใครซ้อมเยอะกว่าใครพรสวรรค์มีมากกว่าอันนี้ครับบนเวทีต่อยไฟแรก7 ขวบเกือบ88จะขึ้นป.2 แล้วมันก็จะมีงานวัดก็พาไปแถวอำเภอใกล้ที่แบบมันพอจะมีมวยที่แบบเปี่ยมมวยก่อนต่อยเขาพาไปดูคู่ชกก่อนไอ้เนี่ยตัวเท่ากันอายุเยอะกว่าศึกษาคู่ต่อสู้หลังจากที่ศึกษาคู่ต่อสู้แล้วก็มาศึกษาที่ตัวผมเองมาแก้ที่ตัวผมเองพอเราไปเจอหน้างานในรูปแบบจริงกับรูปแบบการซ้อมมันไม่เหมือนกันสมมุติว่านัดหน้าเนี่ยเราจะต่อยกับคนเนี้ยเวลาเขาต่อยเราหัวหน้าค่ายต้องพาเราไปดูว่าเนี่ยมึงต่อยกับตัวนี้นะดูไว้จะต่อยกับเขายังไงที่เราชนะเขาได้เพราะว่าเราแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีกว่าคนอื่นเขาเวลาคู่ต่อสู้เตะมาเนี่ยหัวหน้าจะมาสั่งไม่ทันเราต้องหาวิธีเองลูกเนี่ยเขาถึงบอกว่าเป็นลูกแก้ไขเฉพาะหน้าบนเวทีอ่านสถานการณ์ข้างบนเวทีหลังจากที่เราซ้อมมามันอีกจุดหนึ่งเพราะว่าคู่ต่อสู้ก็ซ้อมมาเหมือนกันคู่ต่อสู้ก็ต้องป้องกันเราเหมือนกันแต่ตัวผมจะไปแก้อีกทีก็คือบนเวทีซ้อมไป3 เดือนนะครับพี่กว่าจะได้ชกไฟแรกพอไปชกไฟแรกตื่นเต้นมากผมตื่นเต้นมากเพราะเป็นไฟแรกขานี่สั่นยกแรกนี่ขาสั่นแต่ว่าพอผ่านยกแรกไปมันก็คลายความเครียดนะก็ต่อยไปเลยไฟแรกจริงๆก็ไปที่ท่าน้ำนนท์นะครับเป็นรายการประจำปีประมาณนี้ครับก็ไปดูเฉยๆครับไม่รู้ว่าตัวเองจะได้ต่อยแล้วก็มาประกบชกเลยครับอันต่อยแล้วก็กูไม่ร้องไห้ก็พอแพ้ชนะไม่รู้เรื่องไม่สนขึ้นไปก็ไม่รู้ว่าว่ายน้ำใส่กันเกือบร้องนึกขึ้นได้ถ้าร้องแม่ด่าก็เลยแบบไม่ร้องไฟล์แรกที่เกิดขึ้นนะครับก็ผมชกที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของผมเองเลยครับเป็นงานวัดนะครับมีมวยก็จัดมวยแข่งกันผมก็ได้ไปชกในรายการนั้นโอกาสแรกของแตมคือพ่อให้ต่อยถ้าให้ย้อนในมวยมาตรฐานเป็นเวทีมาตรฐานอัศวินดำนั่นคือครั้งแรกที่แตมได้ต่อยมันมีขึ้นหนังสือพิมพ์อยู่ก็รู้สึกว่าจะสู้กับคู่แข่งมากกว่าเพราะว่าตอนนั้นสู้กับตัวเองมาก็เยอะอยู่ครับคู่แข่งเขาก็มีความใหญ่เหมือนกันเพราะว่าไฟล์แรกเราไม่เคยชกใช่ไหมพี่แล้วก็มีความกลัวเป็นธรรมดาครับไฟล์แรกไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแบบเราจะเจออะไรบ้างบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนแบบว่ามันออกทีวีด้วยแล้วมันทำให้เราแบบ
รู้สึกฮึกเหิมในโทรทัศน์อะมันรู้สึกแบบเอ้ยมันมีพลังในการที่จะต้องชนะให้ได้เอาชนะกลับบ้านให้ได้อะไรอย่างเงี้ย คือไปครั้งแรกว่ายน้ำครับคือเราไม่รู้วิธีต่อยอะไรยังไงเราก็ใส่เลยว่ายน้ำใส่เขาเราให้ซ้อมมาแค่ไหนขึ้นไปต่อยจริงๆก็ว่ายน้ำเหมือนเดิม คือเราไม่ได้ตั้งหลักเลยครับตอนนั้น คือมาว่ายน้ำทีนี้เราแบบเหมือนสู้ไม่ได้ครับกรรมการเลยจับดีกว่าครับ ชกก็ต้องใจสู้นะ เหมือนกันแหละเหมือนเด็กๆแบบเด็กๆต่อยกันก็แต่ว่าเราใจเราสู้ไงใจเราสู้เราไม่ยอมเขาตีเราก็ตีคืน แต่ผมไม่รู้หรอกว่าชนะแพ้คือยังไง แต่ก็ชกไปนั่นแหละ แพ้เราไม่ได้สนใจเลยไอ้แพ้เอาชนะใจตัวเองเราชนะเราได้ตังค์จากญาติๆกินขนมไปโรงเรียนเรารู้สึกโอ้โหดีรู้สึกดีได้ตังค์อยากต่อยต่อ ไฟล์แรกวันนั้นก็ได้ออกอาวุธก็ใกล้เคียงกันครับพี่แต่ว่าทางด้านคู่ต่อสู้นั้นเขาจะตัวใหญ่นะครับเขาก็เข้าวงในปั้มล้มเขาก็ได้คะแนนตรงนี้ไปนะครับตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าลงมาจากเวทีแล้วมันรู้สึกตอนนั้นผมไม่เจ็บตัวนะครับเพราะว่าตอนเด็กๆชกกันอาวุธมันไม่หนักนะพี่เจ็บตัวไม่ค่อยเยอะก็ลงมาก็รู้สึกสนุกครับพี่เฮ้ยแบบอยากชกต่ออะไรเงี้ยมันสนุกดีได้เงินด้วยอะไรเงี้ยครับได้ 200 ครับ 200 ครับก็เพราะเงิน 200เนี่ยครับก็เลยเห็นเป็นเงินที่สูงครับเด็กก็ไม่เคยได้ถือเงินแล้วครับก็ไฟนั้นก็ได้เยอะก็เลยตั้งแต่นั้นก็ชกมาเรื่อยๆครับ ตอนเด็กๆอยู่บนดอยนะไม่มีแสงไม่มีสื่ออะไรเสียเรื่องมวยไทยไม่รู้เรื่องแต่ว่าวันหนึ่งได้ตามพ่อไปในเมือง
ก็เห็นเขาดูทีวีกัน เราก็เข้าไปดู ก็ปรากฏว่าเป็นมวยไทย แต่ว่าเดี๋ยวโดนนักแข่งของไกรทองไม่ครับ เขาบอกว่าดูมวย ดูท่าจะดุเสียด้วยนะครับไกรทอง ตั้งแต่นั้นมาดูมันเลิกสนใจมวยเลิกสนใจมวยตั้งแต่นั้นมา วันหนึงเลยเราก็หนีออกจากโรงเรียนครับไปที่เวทีมวยกาวิระบอกว่าผมอยากจะมาชกมวยที่นี่ได้ไหมครับ ตามเขาไปแล้วไปถือเวทีได้ชกอีก ตอนนั้นผมนึกว่าผูกคิดในใจว่าเขาจะฆ่าผมแน่เชียร์มวยมันน่ากลัวด้วย เราไม่เคยเจอไงแล้วเราตัวเล็กๆเราก็นึกว่าไม่ตายวันนี้จะตายวันไหนกัดฟันสู้ ขาว่ายน้ำก็พูดตรงๆก็คือว่ายน้ำเหมือนว่ายน้ำที่ฝันสูงสุดกับมวยไทยตอนนี้ก็คืออย่ามีค่ายมวยเป็นของตัวเองแล้วก็จะมีนักมวยแชมป์เวทีมาตรฐานมวยดังอยู่ในค่ายก็ทำเลิกจะทำแบบแต่ต้องรออีกสักปี 2 ปีน่าจะมีนะตอนนั้นเราก็มีเพจบูรณาดัง เพราะว่ามีนักมวยตัวอย่างเจริญเงินเจริญสุขโชคมาแล้วก็เราก็ปล่อยโซเชียลแล้วก็มีโคติดตามมากขึ้นเยอะคือเด็กด้อยพวกนี้ติดตามมากขึ้นตอนนั้นนักมวยก็เลิกทยอยเข้ามาและหนึ่งในนั้นนำสุขนำสูตรนี้มาอยู่ตอนนี้ดูเลยยังไม่ถึง 2 ปีนะมันติดต่อมาทางเพจนำสูตรก็แชทมาข้อความมาบอกว่าอย่ามาชมมวยครับเราก็ถามอายุเท่าไหร่18 แล้ว18 แล้วไหนดูถอดเสื้อดูรูปร่างเนี่ยนักมวยที่แชทมาแต่ละผมสิ่งแรกผมจะถ่ายอายุน้ำหนักแต่ถ้าเลย25 26ผมไม่เอาไม่ค่อยจะเอาละจันนี้ไม่เกิน20ถ่ายรูปไม่กล้ามองหน้าเพราะมันขี้อายนำสู่กัน นาสุบุรณามวยไทยครับตอนนี้อยู่ที่ค่ายบุรณามวยไทยครับเห็นคีดในเพจก็เลยตามมาในเพจครับแต่เต้นเดทแล้วประมาณ10 ขวบครับช็อต7ครับก็เห็นพี่ๆโชว์ครับก็เลยชมบ้างครับเทครับยาวทีวีครับ17เข้า18ครับทางงานครับทางงานในเชียงใหม่เลยครับเห็นในเพจครับก็เลยตามมาก็บอกถามเรื่องนั้นนามแล้วก็ส่วนสูงแล้วก็เลยมานักมวยผมเนี่ยนะมาถือต้อนรับน้องใหม่ทดสอบหัวใจใส่นวมก็ให้ลองกับนักมวยพวกนักมวยที่เป็นแล้วพวกที่เป็นแล้วก็ไม่ใช่ต่อยแบกเอาเปรียบไตก็เอาพอประมาณแล้วก็ลองว่าไอ้ตัวนี้เป็นใจสู้ไหมมาถือว่าแบกกระสอบใส่กระเป๋าเนี่ยไม่ให้ถอดออกนะไม่ให้ถอดออกแล้วก็ใส่ไปให้ไล่ต่อยพวกพี่ถ้าต่อยโดนสัก3 หมัดถ้าต่อยโดนจะรับไว้แล้วนำสูนี่มาดูแล้วไอ้ตัวนี้มันต่อยแบบต่อยหนักแบบมันไม่เป็นหรอกมันมาใช้หัวไหล่ทิ้งม้วนอะไรต่อยโจนักมวยที่มาอยู่ก่อนเนี่ยนะหน้าแดงหน้าโดนไอ้นี่รถนอนก็ต่อยเล่นๆเพื่อที่ใครพี่ที่ใครสนุกดีพี่ไปอย่าไป
ก็คือครั้งแรกก็อย่าให้เด็กคนนี้ไปลองเล่นดู จะดูหัวใจคนเด็กคนนี้มันสู้ไหมมีความเป็นนักสู้มันมีไหมไอ้ที่ว่าไม่จับการก็โอเคลองเล่นดูลองให้โอกาสดู ถ้าแพ้ชนะเราไม่ได้ซีเรียส ไฟแรกเต้ครับชี้แจงมวยไทยระยะครับมวยไทยระยะมันทายผมเก่งขึ้นครับก็มีแต่ตัวแข็งๆครับ ครับผมขอต้อนรับเข้าสู่งานแข่งขันศึกมวยไทยรากหญ้าสู่สากลรอบชิงชนะเลิศของซีซั่น2ว่าอาจารย์บอกให้ลองดูครับ โปรแกรมมวยไทยรากหญ้าเนี่ยเขาจะเปิดรับสมัครทุกปี แต่ไปนี่คณะสูนี่โนเนมมากๆเพราะว่าคู่ชกแต่ละคนนี่ไปแชมป์ภาคเหนือก็มีแล้วก็เจอสีเหนือเสือใต้ที่โชคมาเยอะแล้ว เด็กดอยลงจากดอยวันนี้โดนหมัดและโดนแข้ง อุ้ยซ้ายหน้าจับปัดต่อยขวาซ้ายเริ่ม1 2 3ซื้อด้วยกับปั้นครับทางด้านของนำสุกเดินบี้เข้าไป สนุกเหลือเกินครับคู่แรกเปิดรายการวันนี้ไม่ผิดหวังครับ นาสูยกแรกและยกสองเนี่ยนาสูโดนบวกเพราะนาสูมันจะกิ้งก้างต่อยหมัก ใครจะอยู่หูยตอนนี้เอาแล้วครับตอนนี้ต้องถือว่าน้ำสุกมีตำหนิแล้วครับ ไม่สวยแล้วว่าโดนบวก2 ปักร่วม เรียบร้อยครับตอนนี้น้ำสุก นาสูโดนนับแล้วก็น้ำสูเนี่ยโดนนับเขาก็นึกว่าไม่ลุกแล้ว แล้วมันก็ลุกขึ้นมา ต่อหยุดไม่ได้สังเวียนอีกสวยกับน้ำสุกโอ้ยกระเด็นแล้วนาสูก็ไล่ตีตื้อมาต่อยเดินต่อยเดินต่อย ไปครับไปแล้ว โชคก็เมาโป๊กเกอร์ครับแต่ผมต่อยอาวุธหนักครับ โอ้ตลาดเลยเอามาแข่งกันมันคุณเด้แลกกันโคตรมันเลยใครดีใครหยุดเลยใช่เอาละโอ้โหนี่ครับตัดเอาเลยครับแรงมากครับเดินไม่หยุดเขาบอกให้หยุดเสียรักครับซ้ายคนละยกเอาขวาดล่างเอา ล้มและลุกได้ และแชมป์คนแรกในค่ำคืนนี้ได้แก่มุมแดงกับน้ำสุกบนลานน้ำมวยไทยจากเชียงใหม่ ใหญ่ครับ ใช่ครับก็จะลองเรื่อยๆครับก็จะลองเรื่อยๆก็ได้แชร์เฉย และแชมป์คนแรกในค่ำคืนนี้มุมแดงกับน้ำสุกบนลานน้ำมวยไทยจากเชียงใหม่ มันคือมันโดนหนักมันอะไรมันก็ไม่กลัว แต่มันยังไม่เป็นมวยนะเนี่ยบางทีเขาจับให้มันต่อยกับมวยแบบที่ต่อยมา10-20 ครั้งมันก็ต่อยมาแค่2-3 ครั้ง แต่มันก็ไม่โดนน็อกบางคนนี่เราคือไปป้าโดนป้าแล้วทิ้งตัว แต่ไอ้นำสู่มันไม่มีคำว่าทิ้งตัว มันบอกว่าถ้าทิ้งตัวถ้าแพ้นอนมาอาย เลยถ้านักมวยขี้แบบนี้คือดีมาก สิ่งที่จะต้องมีในอาชีพถึงจะต้องมีในมืออาชีพหรือมวยอะไรพวกนี้จะต้องมีวินัย ความอดทน ความขยัน มืออาชีพสำหรับผมคือการมีวินัยสำหรับผมคือมวยครับ อันแรกก็คือเจ็บพอเจ็บแล้วมันก็จะเริ่มเหนื่อยกดดัน เพราะว่าเตะกันเนี่ยยังไงก็เจ็บต่อยกันยังไงก็เจ็บ แต่เจ็บมันเป็นความรู้สึกที่ผ่านมาเยอะแล้วมันก็เลยแบบเฉยๆแต่มันเจ็บมันเจ็บอยู่แล้ว
แต่ตอนนั้นอ่ะตอนต่อยกันมันก็ไม่เจ็บแบบโอ้ยเจ็บแบบนี้มันก็ไม่มีมันก็เจ็บแหละแต่รู้ว่ามันเจ็บแต่เราทำให้เหมือนแบบเราไม่เจ็บอะยังไงก็ได้ที่ทำให้เราไม่เจ็บแบบเก็บอาการเก็บอาการง่ายๆ ทำไมมวยดังๆขอทำไมต้องให้อยู่แต่ในกรุงเทพแล้วก็พอมวยบ้านนอกมาดังทำไมต้องซื้อตัวไปอยู่กรุงเทพทำไมต้องไปฝากซ้อมกรุงเทพในใจผมทำไมเราก็มีมือมีเท้าถ้าเราฝากซ้อมที่บ้านต่างจังหวัดเนี่ยจะเป็นไอดอลของหลายๆค่ายแรงบันดาลใจหลายๆค่ายในค่ายมวยบ้านนอกนี่สภาพแวดล้อมมันดีกว่าเยอะทำไมเราต้องไปกรุงเทพแล้วผมจะพยายามที่จะไม่เอาน้ำมวยไปฝากไปซ้อมกรุงเทพเราก็มีมือมีเท้าเหมือนกันเราก็มีคู่ซ้อมไม่กี่2-3 คนเราก็ซ้อมกันได้แต่ว่าอยู่ที่ว่าระบบระเบียบวันยังไงอยู่ที่การวางแผนยังไงมากกว่าถ้าเราเชื่อใจตัวเองเราก็ทำได้โอ้ดีใจมากเนี่ยแหละของแท้ ก็คือค่ายมันก็คือมันยกระดับค่ายเราให้พิสูจน์เพราะว่าเหลือ1 เดียวในเชียงใหม่ที่เข้าชิงทั่วประเทศแล้วแต่ละภาคเนี่ยอย่างที่มาจากโคราชคนนั้นเก่งมากเก่งมาตั้งแต่เด็กละแต่ก็โดนนำสู่นอกพอเป็นมวยมาต่างกันเราเป็นมวยน้อยกว่าแต่เราได้ลูกหนักลูกทนนำสู่ตอนนี้ชัวร์ตั้งเป้าไว้ว่าอีกสัก1 ปีหน้าเนี่ยต้องเป็นแชมป์เวทีมาตรฐานเส้นใดเส้นหนึ่งแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะโกนอีกเตอร์ไปต่อยมือนอกซึ่งตรงนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้มีวางของมาตรฐานของการจัดการแข่งขันในระดับภูมิภาคออกมาแล้วก็ได้มีการปูพรมในการที่จะให้ความรู้สำหรับผู้จัดหรือโปรโมเตอร์นะครับในการที่สนับสนุนอุดหนุนนะครับค่ายต่างๆในการที่จะไปจัดการแข่งขันเฟิร์สไฟท์หรือไฟท์แรกของนักกีฬาที่เกิดขึ้นซึ่งการจัดการแข่งขันให้มีไฟท์แรกของนักกีฬามากที่สุดแปลว่านักมวยเรากำลังเกิดขึ้นมากที่สุดด้วยนะครับไปเป็นนักมวยค่ายมาตรฐานต่อไปและเข้าสู่อาชีพนักกีฬามวยต่อไปครับมันให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะสมัยก่อนถ้าไม่มาชมมวยเนี่ยตอนเนี้ยน่าจะเป็นได้แค่คนทำงานไปวันๆไม่ได้มีตำแหน่งอะไรน่าจะอยู่บ้านทำสวนทำไร่อะไรประมาณนั้นแต่ตอนนี้เราก็คือว่าเราเข้าวงการมวยเราก็อยู่ในระดับหนึ่งผมก็ถือว่ามวยให้ผมหลายอย่างด้วยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของครอบครัวดูแลพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนมาจนทุกวันนี้นะผมว่าที่ผมมีทุกอย่างมันมาจากมวยทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นความมีน้ำใจความเป็นสุภาพบุรุษรู้แพ้รู้ชนะมีเงินทองมีอะไรคือเราได้ทุกอย่างจากมวยพวกนี้มันจะหล่อหลอมเราโตขึ้นมาเองมันจะหล่อหลอมทุกอย่างความแข็งแกร่งความอะไรทุกอย่างเนี่ยคือมวยทั้งนั้นจริงๆผมว่าทุกคนมีโอกาสนะทุกคนมีโอกาสแต่ในที่ตรงนั้นแค่แบบว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้รับโอกาสใช่แต่ว่าผมเชื่อว่าสักวันก็ต้องมีโอกาสเหมือนผมครับตอนนี้ก็ยังมีในรายการวันลุมพินีเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนในนี้ต้องมายืนจุดนี้ได้เพราะว่าเขามีความตั้งใจผมได้ไปดูหลายๆครั้งได้ไปดูหลายๆคนด้วยแล้วแบบบางครั้งได้ไปพูดคุยด้วยอะไรด้วยสำหรับที่อยากจะบอกน้องๆครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความฝันมันสามารถเกิดขึ้นจริงๆแล้วขอให้ทุกคนมีความมุ่งมั่นซื่อสัตย์สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ว่าจะทำอะไรในชีวิตเนี่ยต้องมีความซื่อสัตย์ในอาชีพของตัวเองทุกชีวิตทุกบทบาททุกอายุทุกวันที่ผ่านมามันจะเป็นประสบการณ์ให้เราในชีวิตและเราสามารถเอาไปพัฒนาตัวเองได้ตอนนี้ทางสิ่งที่ผมทำวันแชมเปี้ยนชิพทำและอีกหลายๆโปรโมเตอร์ที่พยายามทำมันเป็นบันไดให้กับน้องๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นให้ทุกน้องเนี่ยมีความฝันอย่าท้อแล้วก็สู้เต็มที่ครับผมเชื่อว่ามวยทห
ชีวิตผมแล้วก็ครอบครัวจะดีขึ้นสบายขึ้นก็ครอบครัวครับตอนนี้ก็มีตาเก็บใช้แล้วก็ส่งให้พ่อแม่ ก็อยากจะบอกนักมวยภูธรแล้วร่ายยากที่ซีซ่าต่อไปเนี่ยถ้ามีโอกาสได้ชกรายการดีๆแบบนี้ค่ารางวัลอะไรมันก็เยอะต้องตั้งใจซ้อมต้องตั้งใจดูซีซ่าที่ผ่านมาชกและดูคนที่แชมป์แล้วเราดูนำสู่เขาโชว์ยังไงเขาไม่ใช่มวยเก่งมวยที่ต่อยมันน้อยมากแต่มันจะสามารถชนะแชมป์ภาคเหนือแชมป์ระดับภาพอ่ะมันจะชนะได้มันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ขอแค่เราจับจุดตรงนั้นซ้อมยังไงทำยังไงหัวใจเนี่ยสำคัญมากมีมือมีเท้าเท่ากันตั้งใจทำได้แน่นอน